โอเคสต๊อกแต่ค่อยๆตักボウルにメロン使って。นี่โอเคทำอกแอนเข้าไว้นี่เหรออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละนี่เหรอทำให้ต้องเข้าบ้านเขาแอนอกเข้าไว้นี่เหรอใช่ไหมเขาไม่ได้ถ่ายจูดเธอไม่ใส่จมูกไม่ไหวแล้วก็จะตับก็นี่แหละประเทศไทยไปเอามาแตงเสียบอกไปได้ไหมเสียบอกไปถ่ายตลกมากเนี่ย ตลกจะได้ยินเสียงจะได้เชตาไม่นั่งหรอก
อนอีสาน ใส่ตัวลูกบานเลย ยกให้เราเบิ่งก่อนจะเลมอนอีสาน Jim. Hello. เมื่อยยอด ไปแล้วเมื่อยหอดแล้ว ดีมาก ขวดแล้วไม่รีขวดแล้ว professional เดี๋ยว ดีมาก ดีมากใช่ไหม ดีมาก โอเค โอเคแล้ว แล้วเมื่อย เมื่อย Now she needs to change outfit มาแล้วสะดุดไปบ้าง คนจะรู้จุกเสียในเองเยอะขึ้น We're going to have a coffee, what's your... เจ๊ยัง คนตาโดนจะไม่ โอเคแล้ว ได้ยังโอเค เดี๋ยวจะเอาแตงใส่อีกทีนึงเอาออกก่อนแบบนี้นะพี่มิ้น ประเทศไทยเรียกสามเนาะ หาเรื่องสั่งกับจ่ายเนี่ยวันน่ากินแม่ที่มีชีวิตกุ้งไทย ของเห็ดบองน้ำมัน ไม่เลย โอ้ได้ไม่รีขวดเออ Stop, stop. ไม่สบายดีไหม ทาเนี่ยด้วยทาตัวเนี่ยทาสารยา One eye blur. โอเค ตลก เนี่ย ดีโอเคแล้ว เป็นชุดนะ